ในวิดีโอชุดนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับการหาค่าอำนาจจำแนกนะครับการหาค่าอำนาจจำแนกเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณภาพเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้ตัวอื่นๆนะครับซึ่งเวลาเราพูดถึงค่าอำนาจจำแนกเนี่ยมันหมายถึงความสามารถของแบบทดสอบนะครับในการจำแนกกลุ่มตัวอย่างกลุ่มนักเรียนของเราเนี่ยนะครับซึ่งอาจหมายถึงตัวผู้ที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยออกเป็นกลุ่มต่างๆได้เช่นกลุ่มเก่งกลุ่มอ่อนนะครับกลุ่มที่เห็นด้วยกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะครับเป็นค่าอำนาจจำแนกเนี่ยเราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ B นะครับเพราะว่าภาษาอังกฤษคือ discrimination นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะคุ้นเคยบางทีเราจะเห็นเป็น B เราจะเห็นเป็น R ที่จะเป็นหาค่าความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆเรียนรู้กันในค่า D เนี่ยนะครับจะมีค่าอยู่ระหว่างบวก1ถึงลบ1นะครับถ้ายิ่งเข้าใกล้1เมื่อไหร่ก็แสดงว่ามีค่าอำนาจจำแนกที่ดีมากนะครับแต่ถ้าเข้าใกล้0นะครับหรือลบ1นะครับแสดงว่าค่าอำนาจจำแนกเนี่ยไม่ดีเลยต้องตัดทิ้งนะครับเราจะไม่ได้ใช้ข้อสอบข้อนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเราคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกเป็นรายข้อนะครับก็ต้องมาเทียบกับเกณฑ์นิดหน่อยว่าค่าที่ได้มาเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงไหนจะถือว่าดีมากหรือดีพวกนี้เอาไปใช้ได้แต่ว่าข้อไหนที่ออกมาในลักษณะที่พอใช้นะครับอาจจะต้องมีการนำไปปรับปรุงแก้ไขก่อนหรือไม่งั้นก็ต้องตัดทิ้งไปเลยนะครับเราก็จะใช้ข้อสอบข้อนั้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้แล้วก็ฝึกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับในการหาค่าอำนาจจำแนกแต่ละประเภทนะครับตัวแรกที่เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันก็คือการหาค่าอำนาจจำแนกโดยใช้วิธีการตรวจสอบให้คะแนนนะครับวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ถือว่าง่ายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับเป็นการที่เราเริ่มเอาข้อสอบนะครับแบบทดสอบของเราเนี่ยไปทดลองใช้นะครับแล้วก็ได้คะแนนมาก็เอาคะแนนมาเรียงลำดับนะครับจากคนที่ได้คะแนนมากไปหาคนที่ได้คะแนนน้อยนะครับแต่ก็แบ่งหน่อยว่าในคนที่ได้คะแนนมากจนถึงคนที่ได้คะแนนน้อยนะครับเราพยายามแบ่งเป็นกลุ่มให้ได้2กลุ่มก็คือกลุ่มสูงกับกลุ่มต่ำนะครับกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำโดยวิธีการแบ่งก็ไม่คิดอะไรมากครับแบ่งเป็น3ส่วนนะครับก็คือ1ใน3เราถือว่าเป็นกลุ่มสูงอีก1ใน3ก็ถือว่าเป็นกลุ่มต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอา2ส่วนนี้มาคำนวณหาค่าอำนาจจำแนกกันนะครับสูตรก็เลยให้ความสำคัญกับการแบ่งกลุ่มนะครับโดยใช้อัตราส่วน1:3นะครับสูตรก็คือ d เท่ากับ ru ลบ rl ส่วน n หาร2นะครับ RU อันนี้เข้าใจง่ายก็คือจำนวนของคนที่ตอบข้อสอบถูกในกลุ่มสูง RL คือคนที่ตอบข้อสอบถูกในกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำหรือกลุ่มอ่อนนะครับส่วน n หาร2เนี่ยหมายความว่าในการคำนวณครั้งนี้เรามีกลุ่มตัวอย่างอยู่2กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มสูงกับกลุ่มอ่อนหรือกลุ่มที่ได้คะแนนต่ำนะครับเอา2กลุ่มนี้มาบวกกันแล้วก็จะได้ค่า n เพราะฉะนั้นสมมุติว่ามี30คนนะครับกลุ่มสูงหาร3เราก็ได้10คนกลุ่มอ่อนก็คือ10คนเพราะฉะนั้น n ในการคำนวณครั้งนี้ก็คือ10บวก10นะครับก็คือ20นั่นเองหาร2ก็คือ10นั่นเองเพราะฉะนั้นแปลว่าสูตรนี้จริงๆแล้วเนี่ยเราจะหารด้วยจำนวนของคนกลุ่มสูงหรือกลุ่มต่ำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นสูตรในการคำนวณไม่ได้มีความซับซ้อนเลยนะครับลำดับต่อมาสมมุติว่าเราได้ไปคำนวณไปทดสอบเรียบร้อยแล้วก็เราก็เก็บข้อมูลกลับมาแล้วนะครับอันนี้ผมสมมุติตัวอย่างมาว่าเราเก็บกับนักเรียน30คนนะครับแล้วก็ข้อสอบเราเนี่ยมี10ข้อด้วยกันนะครับแล้วก็คีย์ข้อมูลกรอกข้อมูลตามธรรมดาปกติครับเราใช้ Excel ในการคำนวณเราน่าจะคุ้นมือพอสมควรระดับหนึ่งแล้วสิ่งสำคัญเมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคนที่1ข้อ1ได้เท่าไหร่จนถึงข้อ10นะครับวิธีการต่อมาก็คือเราต้องมาแยกถ้าตามสูตรเนาะเราต้องหาคะแนนของคนกลุ่มสูงกับคนกลุ่มต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนวณก่อนว่าแต่ละคนได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับไปที่ซัมนะครับเพื่อว่าจะหาคะแนนรวมตรวจสอบหน่อยนะครับเวลาขึ้นป๊อปอัพขึ้นนะครับว่าเราจะใช้ค่าตั้งแต่ A หรือเริ่มที่ B จริงๆเราเริ่มที่ B นะครับเพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบทุกครั้งนะครับเขาเริ่มที่ A 31ให้เราต้องเป็น B นะครับต้องเป็นที่ B 31โอเค B 31จนถึง K 31โอเคเราก็จะได้คะแนนรวมนะครับแสดงว่าคนแรกได้6คะแนนอยากรู้ทุกคน Copy ใช่ไหมครับ Copy แล้วลากยาวเลยครับผมลากไปจนถึงคนที่30นะครับ
เราก็จะเห็นว่าแต่ละคนได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะหลังจากที่เราเห็นภาพรวมของคะแนนรวมแล้วนะครับสิ่งต่อมาใช้ Excel ในการเรียงลำดับของกลุ่มสูงกับกลุ่มต่ำครับวิธีการไม่ยากเลยนะครับเราคลิกนะครับแล้วก็คลุมคะแนนรวมนะครับจากคนแรกจนถึงคนสุดท้ายคือคนที่30เนี่ยเราจะให้โปรแกรมช่วยเรียงลำดับให้เรานิดหน่อยนะครับสูตรในการคำสั่งในการเรียงลำดับนะครับกลุ่มสูงไปกลุ่มต่ำหรือคนที่ได้คะแนนมากไปคะแนนน้อยหรือคะแนนน้อยไปคะแนนมากเนี่ยก็คือเราจะเห็นสังเกตดูตรง Excel นะครับด้านมุมขวามือเนี่ยจะมีคำสั่งนะครับ sort and filter นะครับเพราะฉะนั้นเรากดเลือกได้เลยนะครับ A ไป Z แปลว่ากลุ่มคะแนนน้อยไปคะแนนมากถ้า Z ไป A ก็คือคะแนนมากไปคะแนนน้อยเราต้องการคะแนนมากไปคะแนนน้อยนะครับลองเลือกดูครับเขาถามว่าจะให้เราเลือกทั้งหมดใช่ไหมไม่ใช่เลือกแค่เซลล์นี้เซลล์แถวคอลัมน์นี้คอลัมน์เดียวใช่เราจะเอาทั้งหมดนะครับเราก็กดเลือกไปเลยครับเห็นไหมครับก็จะเริ่มเรียงลำดับให้เราว่าคนที่8ได้คะแนนเต็ม10นะคนที่30ได้คะแนนเต็ม10นะครับไล่ลงไปจนถึงคนสุดท้ายนะครับคนที่29ได้คะแนน1คะแนนเองนะครับลำดับต่อมาเรามาแทนค่าในสูตรกันนะครับจำสูตรได้เนาะนะครับสูตรไม่ยากเลยนะครับ RU ลบ RL หารด้วยจริงๆหารด้วย RU ก็ได้หรือจะหารด้วย RL ก็ได้นะครับ n หาร2เนี่ยก็หมายถึง RU หรือ RL นั่นเองนะครับแทนค่าไปนะครับขั้นต่อมา RU คืออะไรถ้าตามตอบถูกให้1ตอบผิดให้0จริงๆก็คือผลรวมนะครับแต่ก่อนอื่นเราจะรวมนะครับเราแบ่งก่อนดีกว่าเนาะคนที่ได้คะแนนสูง10คนลองนับดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือ10คนนี้นะครับไฮไลท์ไว้หน่อยใส่สีเหลืองนะครับนับคนที่ได้คะแนนต่ำนะครับหรือคะแนนอ่อน10คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับไฮไลท์อีกสีหนึ่งไว้สีฟ้าแล้วกันนะครับผมขอไฮไลท์เป็นสีฟ้าเบาๆนะครับจะได้ไม่แสบตามากเนาะโอเคเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับแสดงว่านี่คือกลุ่มสูงกลุ่มต่ำอันที่อยู่ตรงกลางไม่ได้ใช้เราก็กด High ไว้นะครับลากคลุมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็กด High นะครับเราจะคำนวณหาวิธีการก็คือหาซัมนั่นเองครับกลุ่มสูงใช่ไหมกลุ่มสูงอยู่ที่ B 31จนถึง B 40นะครับซัม B 31ถึง B 40นะครับกดไปเลยไปเลือกซัมนะครับB 31ถึง B 40แค่นั้นเองนะครับ40โอเคกดโอเคครับผมเราก็จะได้แล้วว่ากลุ่มสูงมี4คนนะที่ตอบข้อนี้ถูกนะครับกลุ่มต่ำล่ะ B 51จนถึง B 60นะครับB 51ถึง B 60ครับ B 51นะครับถึง B 60นะครับโอเคได้เท่าไหร่เอ่ยโอเคไม่มีใครตอบถูกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราต้องหาทุกข้อใช่ไหมครับเราก็ลากไปเลยครับเห็นไหมง่ายมากเลยพอเราคำนวณได้แล้วนี่สบายมากนะครับเรารู้แล้วว่าได้เท่าไหร่ต่อไปเขาบอกว่าเอา RU ลบ RL นะครับก็คือหมายเท่ากับครับผมแล้วก็เอากดที่เซลล์ที่เราจะใช้ลบกันก็คือ4ลบกับ1ใช่ไหมครับ4ลบกับB 62นะผมขออนุญาตพิมพ์เป็น B 62นะครับ62โอเค Enter เลยครับผมนะครับ4ลบ0ได้4 7ลบ4ได้3นะครับลากยาวครับผมเรียบร้อยเราได้ข้อมูลหมด n หาร2ก็คือ20หาร2เท่าไหร่ครับ10เห็นไหมครับ10ง่ายเลยก็คือกลุ่มสูง10กลุ่มต่ำ10นั่นเองนะครับเลือกมาสักกลุ่มหนึ่งก็คือ10อยู่ดีนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอา RU ลบ RL นะครับแล้วก็หารด้วย10นั่นเองก็คือ4หาร10ใช่ไหมครับสูตรง่ายๆครับผมไปที่ฟังก์ชันนะครับพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับกด4หารด้วย10นะครับEnter ครับได้ 0.4 ข้อ1นะครับข้ออื่นก็ใช้วิธีการ Copy ครับไม่ยากเลยเห็นไหมครับได้แล้วเรียบร้อยขั้นตอนต่อมาคือเราก็แค่อ่านเทียบกับเกณฑ์ของเราแค่นั้นเองว่าอย่างข้อ1 0.4 เนี่ยโอเคใช้ได้ดีมากจำแนกได้ดีมากข้อ 0.8 นะครับข้อ10เนี่ยได้ 0.8 แสดงว่าจำแนกได้ดีมากครับผมอันนี้เป็นวิธีการหาค่าอำนาจจำแนกโดยการตรวจให้คะแนนครับง่ายนะครับ